ก็พยายามจะไม่ร้องก็คือเขาก็ให้เราหมดไงชมก็ให้เขาหมดแต่ว่าจริงๆกับคนใกล้ตัวกับบริวารนะชมก็จะเป็นสไตล์นี้หมดอยู่แล้วสิ่งที่ราคาแพงที่สุดคือความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์มันเป็นคุณสมบัติที่มันตีเป็นเงินไม่ได้ต่อให้มีเงินเยอะมากจะจ้างจะรีคูดใครมาทำงานให้ก็ได้แต่ว่าต้องเงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อความซื่อสัตย์ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชมให้คุณค่ากับเรื่องของความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีอะไรเงี้ยแล้ววันนี้พี่ลงเปรียบเทียบเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวจริงๆที่ผ่านไม่ได้ใช่